สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องขนมนะครับผมเป็นกล่องกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับจะนำตัวกล่องนี้มาใช้ประโยชน์กันอีกครั้งครับโอเคก็ติดตามชมกันนะครับจากกล่องกระดาษเหลือใช้ครับกล่องขนมครับผม